หรอข้างหน้าแม่มายืนใกล้ๆเดี๋ยวรถชนแม่มายืนแถวนี้น้องทำอะไรน้องบิดขี้เกียจแบมเห็นไข่แมวปะนี่คือไข่แมวไข่แมวกลมดิกเลย แต่มันไม่ใช่แมวลูกข้ามน่ะใช่มันคนละตัวมันมีปลอกคอเปล่าไอ้ตัวเนี้ยไม่มีตัวนี้มันไม่มีเจ้าของมันไม่มีบ้านก็ถามมันดิไปอยู่บ้านเราไหมไปอยู่บ้านเราไหมเราชอบเลี้ยงแมวเราบ้านเรามีหนูเยอะมากๆนะน้องแมวฮะบ้านเรามีหนูให้ทำอะไรจับอ๋อเหรอ แมวจะได้มีอาหารกินใช่ไหมว้ายอะไรหรอแมวบอกว่าไปแล้วนะบายบาบ๊ายบาย ยเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้แมวห้ามลืมมาบ้านเรานะพรุ่งนี้มาบ้านเราทุกวันทุกเดือนทุกปีนะจ้าน้องก็ไปแล้วค่ะน้องไปทำอะไรอ่ะ